ปกรณ์ในวิดีโอนี้นะคะ KJ จะใช้เป็นเชือกฟอกนิ่มนะคะขนาด 1.8 ถึง 2 มิลนะคะ จะใช้อยู่ทั้งหมด 250 กรัมถึง 300 กรัมนะคะ ส่วนเข็มจะใช้เบอร์ 7/0 นะคะ หรือว่าขนาด 4 มิลแล้วก็จะมีเป็นเข็มเก็บปลายไหมที่ขั้นลายแล้วก็กรรไกรนะคะ ยังไงแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการถักกันเลยนะคะ โอเคค่ะก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นตัวกระเป๋านะคะสิ่งสำคัญที่อยากจะให้เพื่อนๆนะคะได้เรียนรู้นะคะก็คือตัวแพทเทิร์นตัวเนี้ยค่ะมันค่อนข้างที่จะยากที่จะอธิบายนิดนึงถ้าเราใช้เป็นสัญลักษณ์มันจะง่ายกว่านะคะเริ่มต้นเลยถ้า KJ บอกว่าให้เริ่มทำฐานของดอกไม้ ฐานของดอกไม้ก็คือเราจะพัน slip knot หลังจากนั้นเราจะถักโซ่ขึ้นไปทั้งหมด8โซ่ค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะถักซีเลื่อนห่วงกับโซ่แรกตรงนี้นะคะอันนี้ก็คือจะเป็นฐานของดอกไม้นะคะเพราะว่าในขั้นตอนถัดไปอะค่ะถ้า KJ พูดว่าเริ่มต้นด้วยฐานของดอกไม้ก็คือจะเป็นตัวนี้เลยนะคะแล้วก็สัญลักษณ์ KJ จะเขียนไว้ข้างบนนะคะเพราะว่ามันจะได้ง่ายสำหรับเพื่อนๆที่จะได้ตามกันเพราะเหมือนกับว่าถ้า KJ บอกว่าเริ่มต้นพัน slip knot ถักโซ่8แล้วก็ถักซีเลื่อนห่วงวิดีโอมันจะค่อนข้างยาวก็เลยจะทำแบบนี้ดีกว่าพอพูดว่าฐานของตัวดอกไม้เพื่อนๆก็จะรู้แล้วว่าจะต้องถักอะไรยังไงนะคะอันนี้ก็คือตัวฐานของดอกไม้นะคะโอเคค่ะในสัญลักษณ์ถัดไปนะคะก็คือกลีบดอกธรรมดา KJ จะพูดในวิดีโอนี้นะคะก็คือถ้าบอกเพื่อนๆว่าต่อไปนะคะเราจะถักกลีบดอกธรรมดาเราก็จะเริ่มต้นนะคะหลังจากที่เราถักฐานของดอกไม้แล้วแบบนี้นะคะแล้ว KJ บอกว่าต่อไปนะคะเราจะถักกลีบดอกธรรมดากลีบดอกธรรมดาก็คือถักโซ่ขึ้นไป4โซ่ค่ะ หลังจากนั้นเราจะถักtriple crochet 3 ครั้งนะคะแต่ triple crochet ในวิดีโอนี้นะคะจะเป็นแบบนี้พันเข็ม2ครั้งแทงเข็มลงไปตรงห่วงตรงกลางนะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาเกี่ยวไหมลอดผ่าน2ห่วงครั้งที่1เกี่ยวไหมลอดผ่าน2ห่วงครั้งที่2อันนี้เราได้1 triple crochet แล้วนะคะเราจะทำอีก2ครั้งค่ะพันเข็ม2ครั้งแทงเข็มลงไปในห่วงตรงกลางนะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาเกี่ยวไหมลอดผ่าน2ห่วงครั้งที่1เกี่ยวไหมลอดผ่าน2ห่วงครั้งที่2ทำอีก1ครั้งค่ะพันเข็ม2ครั้งแทงเข็มลงไปตรงห่วงตรงกลางเกี่ยวไหมขึ้นมาเกี่ยวไหมลอดผ่าน2ห่วงครั้งที่1เกี่ยวไหมลอดผ่าน2ห่วงครั้งที่2อันนี้เราก็จะได้ triple crochet ทั้งหมด3 triple crochet นะคะแล้วก็จะมีเป็นโซ่4ด้านข้างตรงนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะเกี่ยวไหมลอดผ่านห่วงทั้งหมดแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะถักโซ่4โซ่ค่ะ1 2 3 4จากนั้นนะคะเราก็จะถักซีเลื่อนห่วงลงไปตรงห่วงตรงกลางตรงนี้นะคะอันนี้ก็คือกลีบดอกธรรมดานะคะก็ในวิดีโอนะคะในขั้นตอนถัดไปถ้า KJ บอกว่าต่อไปเราถักกลีบดอกธรรมดาก็คือจะเป็นขั้นตอนตรงนี้ก่อนที่เพื่อนๆจะไปถักตัวกระเป๋าอะค่ะให้เพื่อนๆมาลองถักตัวแพทเทิร์นตรงนี้ก่อน
หลังจากที่เพื่อนๆโอเคได้แล้วจำได้แล้วเราค่อยไปขั้นตอนต่อไปในการถักกระเป๋านะคะโอเคค่ะต่อไปอีกหนึ่งสัญลักษณ์นะคะที่ใช้บ่อยๆนะคะในวิดีโอนี้นะคะก็จะเป็นกลีบดอกเพื่อเชื่อมต่อก็คือเราจะถักอีกแบบหนึ่งนะคะเราจะไม่ได้ถักแบบนี้นะคะเพราะว่าในวิดีโอ KJ จะพูดบ่อยมากเลยนะคะกลีบดอกธรรมดากับกลีบดอกเพื่อเชื่อมต่อก็กลีบดอกเพื่อเชื่อมต่อก็คือเราจะถักโซ่ขึ้นไป4โซ่แล้วเราก็จะถัก Triple Crochet 3ครั้งนะคะก็คือเราจะถักแบบเดียวกันเลยนะคะเหมือนกับ Triple Crochet ตรงกลีบดอกธรรมดาแบบนี้นะคะก็พันเข็ม2ครั้งแทงเข็มลงไปตรงห่วงตรงกลางเกี่ยวไหมขึ้นมาเกี่ยวไหมลอดผ่าน2ห่วงครั้งที่1เกี่ยวไหมลอดผ่าน2ห่วงครั้งที่2เราจะทำซ้ำอีก2ครั้งนะคะนี่เราก็จะได้ Triple Crochet นะคะ3 Triple Crochet แล้วก็จะมีโซ่4ตรงนี้หลังจากนั้นเราจะเกี่ยวไหมลอดผ่านห่วงทั้งหมดอันนี้ก็คือกลีบดอกเพื่อเชื่อมต่อถามว่าทำไมต้องพูดว่ากลีบดอกเพื่อเชื่อมต่อเพราะว่าเวลาเราถักอะค่ะเราจะมีดอกธรรมดาแบบนี้แล้วก็เราจะมีแบบที่เชื่อมต่อนะคะก็หลังจากที่ KJ บอกว่าถักกลีบดอกเพื่อเชื่อมต่อเราก็จะถักสเต็ปนี้ก่อนหลังจากนั้นเราก็จะมาเชื่อมต่อกับกลีบดอกกลีบใดแล้วแต่ในวิดีโอในขั้นตอนถัดไปที่จะบอกนะคะแล้วให้เพื่อนๆนะคะแทงเข็มลงตรงกลางกลีบดอกนี่นะคะหลักตรงกลางของกลีบดอกนะคะแล้วก็เกี่ยวไหมลอดผ่านห่วงแบบนี้ถักโซ่4 1 2 3 4แล้วก็ถักซีเลื่อนห่วงลงตรงช่องตรงนี้อันนี้ก็คือจะเป็นกลีบดอกเพื่อเชื่อมต่อนะคะหวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจกันนะคะก็อยากให้เพื่อนๆนะคะฝึก3สเต็ปนี้ก่อนก็คือจะมีฐานของดอกไม้กลีบดอกธรรมดาแล้วก็จะมีกลีบดอกเพื่อเชื่อมต่อนะคะตัวดอกไม้อะค่ะในแพทเทิร์นเนี้ยมันจะมี2แบบแบบที่1ก็คือจะมี6กลีบอันนี้ก็คือเราจะใช้เยอะที่สุดแบบที่2จะมี5กลีบเราจะใช้เพียงแค่ตอนที่เราถักฐานเท่านั้นนะคะยังไงแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการถักกันเลยนะคะ โอเคค่ะเราก็จะมาเริ่มต้นด้วยการถักฐานของดอกไม้นะคะตัวสัญลักษณ์ของฐานดอกไม้ก็คือจะเป็น D1 นะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะย้อนกลับไปดูได้นะคะถ้าไม่เข้าใจนะคะต่อไปนะคะเราก็จะถักกลีบดอกธรรมดานะคะหรือว่า D2 นะคะทั้งหมด6กลีบดอกนะคะก็อย่างที่บอกเลยนะคะถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ดูในส่วนแรกนะคะรบกวนนะคะให้เพื่อนๆย้อนกลับไปดูก่อนนะคะจะมีสัญลักษณ์บอกนะคะฐานของดอกไม้กลีบดอกธรรมดาแล้วก็กลีบดอกเพื่อเชื่อมต่อนะคะมันจะเป็น D1 D2 แล้วก็ D3 นะคะก็ให้เพื่อนๆย้อนกลับไปดูก่อนนะคะในส่วนตรงนี้เราจะถักกลีบดอกธรรมดาทั้งหมด6กลีบดอกนะคะเดี๋ยว KJ จะทำให้ดูอีก1กลีบนะคะ
นี่นะคะจะสังเกตว่าถ้าเพื่อนๆถักไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะไม่มีเหลือช่องว่างตรงนี้ใช่ไหมคะให้เพื่อนๆดึงแบบนี้นี่แล้วก็ปลายไหมด้านหลังตรงนี้นะคะสามารถตัดออกได้เลยนะคะแล้วก็ถักต่อให้ครบทั้งหมด6กลีบดอกนี่นะคะหลังจากที่เราถักครบ6กลีบดอกแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะในขั้นตอนสุดท้ายเราจะถักซีเลื่อนห่วงใช่ไหมคะให้เพื่อนๆนะคะตัดไหมได้เลยนะคะจากนั้นดึงไหมขึ้นมาแบบนี้นะคะเราก็ใช้เข็มเก็บปลายไหมนะคะก็ให้เราแทงเข็มลงไปตรงห่วงตรงนี้นะคะแบบนี้หลังจากนั้นพลิกชิ้นงานนะคะเราก็เก็บสอดด้านหลังแบบนี้เราก็ตัดไหมได้เลยอันนี้เราก็ได้กลีบดอกแรกแล้วนะคะโอเคค่ะต่อไปนะคะเราจะไปกลีบดอกต่อไปนะคะซึ่งวิธีการถัดไปนะคะจะแตกต่างกับการถักตัวดอกตรงนี้นิดหนึ่งนะคะก็เราก็จะเริ่มต้นด้วยฐานของดอกไม้ค่ะหรือว่า D1 นะคะค่ะต่อไปนะคะเราจะถักกลีบดอกธรรมดานะคะจำนวน2กลีบดอกหรือว่า D2 ทั้งหมด2ครั้งนะคะค่ะนี้เราก็ได้กลีบดอกธรรมดา1กลีบดอกแล้วนะคะเราจะถักกลีบดอกธรรมดานะคะอีก1กลีบดอกนะคะค่ะต่อไปนะคะเราก็จะถักกลีบดอกเพื่อเชื่อมต่อนะคะก็คือ D3หลังจากนั้นให้เพื่อนๆนะคะดึงมาแบบนี้นะคะแล้วก็ตัดปลายไหมด้านหลังออกได้เลยจากนั้นนะคะเราจะเชื่อมต่อกับอีกดอกหนึ่งที่เราได้ถักเสร็จแล้วนะคะก็คือดอกนี้ให้เพื่อนๆนะคะเลือกกลีบใดกลีบหนึ่งได้หมดเลยนะคะก็ดึงไหมขึ้นมานิดนึงแบบนี้แล้วเราก็จะเอาดอกไม้อีกดอกหนึ่งมานะคะแล้วก็แทงลงไปตรงกลางนี่นะคะมันจะมีหลักตรงกลางตรงนี้แทงเข้าไปได้เลยแล้วก็เกี่ยวไหมตรงนี้นะคะลอดผ่านห่วงแบบนี้แล้วก็ถักโซ่4 1 2 3 4ถักซีเลื่อนห่วงค่ะแบบนี้นะคะต่อไปนะคะเราก็จะถักกลีบดอกเพื่อเชื่อมต่ออีก1กลีบดอกนะคะ
เราก็จะดึงไหมนิดนึงแบบนี้จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆสังเกตกลีบดอกถัดไปตรงนี้นะคะให้แทงเข็มลงไปในหลักตรงกลางเราก็เกี่ยวไหมอีกฝั่งหนึ่งนะคะลอดผ่านห่วงแบบนี้หลังจากนั้นถักโซ่4 1 2 3 4ถักซีเลื่อนห่วงแบบนี้นะคะต่อไปนะคะเราก็จะถักกลีบดอกธรรมดานะคะจำนวน2กลีบดอกธรรมดาค่ะเราจะถักอีกกลีบหนึ่งนะคะให้ได้ครบทั้งหมด6กลีบดอกถักโซ่4 3 triple crochet เกี่ยวไหมลอดผ่านทั้งหมดถักโซ่4เราก็ถักซีเลื่อนห่วงแบบนี้พอเราถักครบ6กลีบดอกแบบนี้แล้วนะคะเราก็สามารถตัดไหมออกได้เลยเราก็เก็บปลายไหมใช้วิธีการเก็บปลายไหมเหมือนก่อนหน้านี้เลยนะคะนี่นะคะอันนี้เราก็จะได้กลีบดอกที่2แล้วนะคะโอเคค่ะต่อไปนะคะเรามาที่กลีบดอกที่3กันเลยนะคะก็วิธีการเราจะถักเหมือนกันเลยนะคะกับดอกที่2เราก็จะเริ่มต้นด้วยการทำฐานของดอกไม้ค่ะหรือว่า D1จากนั้นนะคะเราก็จะถักกลีบดอกธรรมดานะคะจำนวน2กลีบดอกค่ะอันนี้เราก็ได้2กลีบดอกธรรมดาแล้วนะคะจากนั้นเราจะถักกลีบดอกเพื่อเชื่อมต่อแล้วดึงไหมตัดไหมด้านหลังออกนี่ก็คืออันนี้จะเป็นกลีบดอกเพื่อเชื่อมต่อเราจะค้างไว้หลังจากที่ถัก3 triple crochet นะคะหลังจากนั้นเราจะมาเชื่อมต่อกับตัวนี้กันนะคะก็คือวิธีการเชื่อมต่อก็เหมือนเดิมเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมคะเราจะเชื่อมต่อกับ2ดอก2กลีบนี้ใช่ไหมคะหลังจากนั้นเราก็จะมาเชื่อมต่อกับ2กลีบนี้เหมือนกันโดยเราจะเริ่มจากกลีบนี้ก่อนก็ให้แทงเข็มลงไปตรงกลางแบบนี้นะคะหลักตรงกลางแบบนี้เกี่ยวไหมลอดผ่านถักโซ่4เราก็ถักซีเลื่อนห่วงแบบนี้นะคะอันนี้เรามี3กลีบดอกแล้วใช่ไหมคะกลีบดอกต่อไปกลีบดอกที่4เราก็จะเชื่อมต่อกับอีก1กลีบนะคะเราก็จะ
ถักกลีบดอกเพื่อเชื่อมต่อนะคะแล้วเราก็จะมาเชื่อมต่อกับตรงนี้นะคะแทงเข็มลงไปตรงหลักตรงกลางของกลีบดอกตรงนี้นะคะเกี่ยวไหมลอดผ่านนี่ถักโซ่4ถัก4เลื่อนห่วงตอนนี้เรามี4กลีบดอกแล้วนะคะต่อไปเราจะถักกลีบดอกธรรมดานะคะถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจย้อนกลับไปดูนะคะกลีบดอกธรรมดาก็คือเหมือนกับ2กลีบดอกแรกที่เราถักนะคะเราจะถัก2กลีบดอกธรรมดาเนี่ยนะคะให้ครบพอครบแล้วมันจะได้6ดอก6กลีบดอกพอดีแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะค่ะนี้เราก็ถักครบนะคะ6กลีบดอกแล้วนะคะก็จะมีกลีบดอกธรรมดา4กลีบดอกเราจะเริ่มต้นด้วยกลีบดอกธรรมดา2หลังจากนั้นกลีบดอกเพื่อเชื่อมต่อ2แล้วเราก็จะจบด้วยกลีบดอกธรรมดาอีก2เราก็จะได้6แบบนี้นะคะเราก็จะตัดไหมเราก็เก็บปลายไหมเหมือนเดิมเลยค่ะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะโอเคค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาถัก2ดอกด้านบนแล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะคะด้านบนตรงนี้จะมี2ดอกด้านล่างตรงนี้จะมี2ดอก KJ จะถักให้ดูด้านบน2ดอกแบบนี้นะคะแล้วก็ให้เพื่อนๆไปถักกันเองนะคะตรงนี้อีก2ดอกก็เริ่มต้นเหมือนเดิมเลยค่ะพันสลิปน็อต เราก็จะถักตัวเบสดอกไม้กันก่อนนะคะ อันนี้ก็คือวิธีการถักเบสดอกไม้นะคะ ก็ถักโซ่8ถักซีเลื่อนห่วงกับโซ่แรกนะคะ จากนั้นถักโซ่4ก็คือเราจะถักกลีบดอกธรรมดานะคะ2กลีบดอก พอเราถักได้กลีบดอกธรรมดา2กลีบแล้วนะคะจากนั้นเราจะถักกลีบดอกเพื่อเชื่อมต่อนะคะก็ถักโซ่4 3 Triple Crochet แบบนี้หลังจากนั้นดึงไหมนิดนึงจากนั้นนะคะให้เพื่อนๆสังเกตเราจะเชื่อมต่อโดยเราจะเริ่มจากหลักตรงนี้นะคะเพราะว่าเราจะเชื่อมต่อตรงนี้1ตรงนี้2แล้วลงมาข้างล่าง3 4แบบนี้นะคะก็เริ่มต้นให้เพื่อนๆนะคะแทงเข็มลงไปตรงหลักตรงกลางของกลีบดอกนี้นะคะเกี่ยวไหมลอดผ่าน
ถักโซ่4แล้วก็ถักซีเลื่อนห่วงแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะถักกลีบดอกเพื่อเชื่อมต่ออีกครั้งหนึ่งนะคะก็คือถักโซ่4 3 triple crochet แล้วก็ดึงไหมนิดนึงแบบนี้แล้วเราจะมาแทงลงตรงนี้เพราะว่าเราจะเชื่อมต่อนี่นะคะให้เพื่อนๆนึกภาพตามจะเป็นแบบนี้นี่แบบนี้นะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะแทงเข็มลงตรงนี้นี่ตรงหลักตรงนี้นะคะเกี่ยวไหมลอดผ่านถักโซ่4เราก็ถักซีเลื่อนห่วงแบบนี้นะคะต่อไปเราก็จะถักกลีบดอกเพื่อเชื่อมต่ออีก1ครั้งนะคะเราก็จะถักกลีบดอกเพื่อเชื่อมต่อเนี่ยทั้งหมด3ครั้งนะคะ1 2และ3ตรงนี้นะคะจากนั้นนะคะให้เพื่อนๆสังเกตตรงกลีบดอกตรงนี้เราจะเชื่อมต่อกับกลีบดอกตรงนี้นะคะให้เราแทงลงไปตรงหลักตรงกลางของกลีบดอกนี้นะคะเกี่ยวไหมลอดผ่านถักโซ่4แล้วก็ถักซีเลื่อนห่วงแบบนี้ตอนนี้เราก็มีทั้งหมด5กลีบดอกแล้วนะคะ2กลีบดอกแรกจะเป็นกลีบดอกธรรมดาแล้วก็3กลีบดอกถัดไปจะเป็นกลีบดอกเพื่อเชื่อมต่อกลีบดอกสุดท้ายเราจะถักเป็นกลีบดอกธรรมดาค่ะแล้วก็ตัดไหมเก็บปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะก็คือแพทเทิร์นนี้ค่ะเราจะถักไปแล้วก็เก็บปลายไหมไปนะคะปกติแล้วเราถักกระเป๋าเราก็จะเก็บชิ้นงานเก็บปลายไหมนะคะตอนที่เราถักเสร็จแล้วใช่ไหมคะแต่แพทเทิร์นนี้ให้เราถักไปเก็บไปนะคะนี่เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนี่นะคะโอเคค่ะต่อไป KJ จะมาถักให้ดูอีก1กลีบดอกตรงนี้นะคะแล้วส่วนฝั่งนี้ก็ให้เพื่อนๆไปถักตามกันนะคะถ้าไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปดูกลีบดอกตรงนี้1แล้วก็2นะคะก็เริ่มต้นทำเบสดอกไม้เหมือนเดิมเลยนะคะพัน slip knot ถักโซ่8ถักซีเลื่อนห่วงกับโซ่แรกหลังจากนั้นถักกลีบดอกธรรมดานะคะ2กลีบดอกธรรมดาค่ะ
โอเคค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาถักกลีบดอกเพื่อเชื่อมต่อกันนะคะ นี่พอเราได้กลีบดอกเพื่อเชื่อมต่อตรงนี้นะคะให้เพื่อนๆมาดูเราจะเชื่อมต่อจากฝั่งตรงนี้1ตรงนี้2 3และ4นะคะก็ให้เพื่อนๆแทงเข็มลงไปนะคะตรงหลักตรงกลางของกลีบดอกนี้นะคะเกี่ยวไหมลอดผ่านถักโซ่4ถักซีเลื่อนห่วงหลังจากนั้นเราจะถักกลีบดอกเพื่อเชื่อมต่อนะคะอีก1 2และ3ครั้งนะคะนี่อันนี้เราก็จะมาเชื่อมต่อนี่นะคะหลักตรงนี้แทงเข็มเข้าไปเกี่ยวไหมลอดผ่านถักโซ่4ถักซีเลื่อนห่วงหลังจากนั้นถักกลีบดอกเพื่อเชื่อมต่อค่ะโดยเราจะแทงเข็มลงตรงนี้นะคะนี่ให้เพื่อนๆนึกภาพตามแบบนี้นี่นะคะแทงเข็มเกี่ยวไหมลอดผ่านถักโซ่4แล้วก็ถักซีเลื่อนห่วงแบบนี้นะคะตอนนี้เรามี5กลีบดอกแล้วนะคะ2กลีบดอกแรกจะเป็นกลีบดอกธรรมดาแล้วก็3กลีบดอกถัดไปจะเป็นกลีบดอกเพื่อเชื่อมต่อกลีบดอกสุดท้ายเราก็จะทำเป็นกลีบดอกเพื่อเชื่อมต่อกับตรงนี้นะคะก็ให้เพื่อนๆแทงเข็มลงตรงหลักตรงกลางของกลีบดอกตรงนี้นะคะเกี่ยวไหมลอดผ่านห่วงถักโซ่4แล้วก็ถักซีเลื่อนห่วงตัดไหมได้เลยนี่นะคะในส่วนด้านบนเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปเราจะมาถักในดอกด้านล่างตรงนี้นะคะก็เริ่มต้นให้เพื่อนๆนะคะพลิกตัวดอกไม้แบบนี้หลังจากนั้นให้เพื่อนๆย้อนวิดีโอกลับไปดูใน2ดอกตรงนี้นะคะว่าเราถักยังไงนะคะหลังจากที่เราถักเสร็จ2กลีบดอกนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ
นี่นะคะหลังจากที่เราถักนะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะตัว Stitch Marker ตัวนี้ค่ะ KJ ติดไว้เพื่อเป็นสัญลักษณ์นะคะบางทีเวลาเราถักไปแล้วอะเราอาจจะหลงลืมทิศทางว่ามันอยู่ทางไหนมันหมุนอะไรยังไงนะคะ KJ ก็จะมาร์กไว้นะคะเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าเส้นเนี้ยคือเส้นตรงกลางแบบนี้นะคะ แนะนำเพื่อนๆนะคะให้แคปภาพตรงนี้ไว้นะคะตอนที่เวลาเพื่อนๆเอาไปถักแล้วเอามาเปรียบเทียบจุดเชื่อมต่อเนี่ยมันจะได้ดูง่ายๆว่ากลีบดอกไหนเชื่อมต่อกับกลีบดอกไหนนะคะมันจะได้ง่ายนี่ก็สามารถแคปภาพหน้าจอนะคะแล้วก็เก็บไว้เอาไว้ดูเป็นตัวอย่างได้นะคะ โอเคค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาถักขอบด้านนอกตรงนี้นะคะเพื่อให้มันเป็นฐานสี่เหลี่ยมมากขึ้นนะคะเพราะว่าดูจากตรงเนี้ยมันยังไม่ได้เป็นฐานสี่เหลี่ยมเพื่อที่จะเป็นกระเป๋าได้นะคะเราก็จะต้องถักดอกไม้เพิ่มด้านข้างตรงนี้นะคะเพื่อให้มันเป็นสี่เหลี่ยมมากขึ้นแต่ตัวชุดตรงเนี้ยเราจะถักกลีบดอกอะทั้งหมด6กลีบดอกใช่ไหมคะแต่ทีเนี้ยรอบด้านข้างตรงเนี้ย ด้านข้างอะมันจะมีทั้งหมด3ดอกนะคะ1 2และ3นะคะฝั่งนี้ก็1 2 3กลีบดอกแบบนี้นะคะแต่จะมีทั้งหมด5กลีบดอกนะคะในส่วนตรงกลางตรงนี้เราถักไปทั้งหมด6กลีบดอกใช่ไหมคะแต่ด้านข้างเนี่ยเราจะถักทั้งหมด5กลีบดอกนะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการถักกันเลยค่ะ โอเคค่ะเรามาเริ่มฐานของดอกไม้กันก่อนนะคะหลังจากนั้นเราจะถักกลีบดอกธรรมดา1กลีบดอกค่ะนี่นะคะอันนี้เราก็ได้1กลีบดอกธรรมดาแล้วนะคะต่อไปเราจะถักกลีบดอกเพื่อเชื่อมต่อนะคะ นี่พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะให้เพื่อนๆมาดูฝั่งนี้เราจะเริ่มเชื่อมต่อจากตรงนี้นะคะก็ให้แทงเข็มลงไปตรงหลักตรงกลางของกลีบดอกนี้นะคะเกี่ยวไหมลอดผ่านห่วงถักโซ่4ถัก4เลื่อนห่วงแบบนี้นะคะต่อไปนะคะเราจะถักกลีบดอกนะคะเพื่อเชื่อมต่ออีก2กลีบดอกนะคะ นี่นะคะให้เพื่อนๆสังเกตเราจะแทงลงตรงนี้นะคะนี่เกี่ยวไหมลอดผ่านห่วงถักโซ่4ถัก4เลื่อนห่วงหลังจากนั้นเราจะถักกลีบดอกเพื่อเชื่อมต่ออีก1กลีบดอกค่ะจากนั้นนะคะเราจะแทงลงตรงนี้นี่นะคะ
งลงหลักตรงกลางของกลีบดอกนี้นะคะแล้วก็เกี่ยวไหมลอดผ่านห่วงถักโซ่4ถักซีเลื่อนห่วงเราก็จะมีทั้งหมด4กลีบดอกแล้วนะคะ1 2 3 4กลีบดอกสุดท้ายเราจะถักกลีบดอกธรรมดาค่ะตัดไหมได้เลยแล้วก็เก็บปลายไหมเหมือนเดิมเลยนะคะนี่เห็นไหมคะถ้าเราถัก6กลีบดอกอะค่ะมันก็จะไม่พอดีนะคะนี่เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปเราจะมาตรงกลีบดอกตรงนี้กันนะคะต่อไปนะคะเราก็เริ่มต้นเหมือนเดิมเลยนะคะก็คือฐานของดอกไม้นะคะหลังจากนั้นนะคะเราจะถักกลีบดอกธรรมดาค่ะอันนี้เราก็จะได้กลีบดอกธรรมดา1กลีบแล้วนะคะหลังจากนั้นเราจะถักกลีบดอกเพื่อเชื่อมต่อนะคะ1กลีบดอกก็ให้เพื่อนๆมาดูตรงนี้นะคะเราจะเริ่มจากตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะนี่ก็ให้เพื่อนๆแทงเข็มลงไปนะคะตรงหลักตรงนี้เชื่อมต่อถักโซ่4ถักซีเลื่อนห่วงแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะถักกลีบดอกแบบเชื่อมต่อนะคะกลีบดอกเพื่อเชื่อมต่ออีก1ครั้งนะคะเราจะเชื่อมต่อนี่นะคะเราจะเชื่อมต่อลงตรงนี้นะคะนี่ถักโซ่4แล้วก็ถักซีเลื่อนห่วงแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะถักกลีบดอกเพื่อเชื่อมต่ออีก1ครั้งค่ะจากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะแทงเข็มลงไปตรงนี้ตรงหลักตรงนี้นะคะแบบนี้ตอนนี้เราก็จะมีทั้งหมด4กลีบดอกนะคะ1 2 3 4กลีบดอกสุดท้ายเราจะถักแบบกลีบดอกธรรมดาค่ะ
ตัดไหมได้เลยนี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะเนี่ยต่อไปเราก็จะมาถักอีกดอกหนึ่งตรงนี้นะคะโอเคค่ะเริ่มต้นนะคะเราก็จะทำเบสของฐานของดอกกับดอกไม้นะคะแบบนี้หลังจากนั้นเราจะถักกลีบดอกธรรมดา1กลีบดอกนะคะอันนี้เราก็ได้1กลีบดอกแล้วนะคะหลังจากนั้นเราจะถักกลีบดอกเพื่อเชื่อมต่อนะคะจากนั้นนะคะนี่เราจะเชื่อมต่อนะคะจากตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆพลิกแบบนี้นะคะแล้วให้เพื่อนๆแทงเข็มลงตรงนี้เกี่ยวไหมลอดผ่านถักโซ่4ถักสีเล่นห่วงจากนั้นเราจะถักกลีบดอกเพื่อเชื่อมต่อนะคะจากนั้นเราจะมาเชื่อมต่อตรงนี้นี่ให้เพื่อนๆแทงเข็มลงไปตรงนี้นะคะถักโซ่4ถักสีเล่นห่วงจากนั้นเราจะถักกลีบดอกเพื่อเชื่อมต่อนะคะจากนั้นเราจะมาเชื่อมต่อตรงนี้นะคะนี่แบบนี้นะคะกลีบดอกสุดท้ายนะคะเราก็จะถักกลีบดอกเพื่อเชื่อมต่อนะคะเราจะเชื่อมต่อกับกลีบดอกตรงนี้นะคะเราก็ถักสีเลื่อนห่วงตัดไหมได้เลยนี่ฝั่งด้านนี้นะคะเราก็เสร็จแล้วนี่เราจะมีทั้งหมด3ดอกนะคะ1 2 3ก็แนะนำให้เพื่อนๆนะคะแคปภาพหน้าจอนะคะเก็บไว้เพื่อเอาไปเปรียบเทียบเวลาที่เพื่อนๆถักนะคะจะได้มองเห็นชัดๆนะคะว่า
เชื่อมต่อดอกอะค่ะกลีบดอกอะตรงไหนบ้างนะคะในฝั่งนี้ส่วนฝั่งนี้นะคะเราจะถักเหมือนกันเลยกับฝั่งนี้นะคะก็วิธีการถักก็เหมือนเดิมให้เพื่อนๆพลิกกลับแบบนี้เราก็เริ่มจากตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้3ดอกนะคะโดย1ดอกจะมีทั้งหมด5กลีบแบบนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะค่ะนี้หลังจากที่เราถักนะคะตัว5กลีบดอกนี่นะคะได้ทั้งหมดนะคะ6ดอกด้านข้างแบบนี้นะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นฐานของตัวกระเป๋านะคะขนาดฐานนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ26เซนติเมตรครึ่งนะคะส่วนความกว้างก็จะอยู่ที่ประมาณ15เซนติเมตรนะคะแต่เดี๋ยวอะตัวฐานตรงเนี้ยมันก็จะมีความเล็กไปนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าเราจะถักให้มันง้มเข้ามาแบบนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ